จะมานะครับคุมหัวฝนตกน้ำท่วมก็ไม่ใช่อุปสรรคในการทำงานของทีมงานนนทวันภาพยนตร์การทำงานก็คงยังเดินหน้าไปเรื่อยๆเพื่อแข่งกับเวลานะครับแล้วก็เพื่อให้เสร็จทันเวลาสองงานหน้างานนะครับไปยาววิ่งตามวิ่งไปเลยไปเลยแค่ตีแค่ตีเอฟนะแค่ตียอมเลยนี่ก็ขึ้นเสียงกลางนะครับที่ลากๆขึ้นเสียงกลางผมก็ไปต่อนะครับ วิ่งไปแรงวางเลยเนาะตัวเต้เอาเดี๋ยวบ้านจังหวะนี้เอาเดี๋ยวบ้านจังหวะจะลิ้นเอาอยู่ที่มีซิกพอประมาณที่ตลาดเดินเดินเลยเด้อโอ้กระพาตรงนี้หาไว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 ้รถมีให้โค้งตายเลย
ขอบคุณครับที่รับชมช่องนักพัฒชาแนลครับ